เราลองชวนคุณมาคิดกันเล่นๆว่าถ้าวันนี้คุณเป็นเซเลบริตีชื่อดังที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นที่สนใจของคนทั่วโลกมีเงินทองและโอกาสมากมายต่างวิ่งเข้ามาหาคุณชื่อของคุณสามารถขายได้ตลอดเวลาและแน่นอนว่าชีวิตของคุณและครอบครัวก็จะได้รับความสะดวกสบายมากมายและมีชีวิตที่หรูหราจนใครๆต่างอิจฉา แต่สิ่งนี้มันก็ต้องแลกมากับการสูญเสียความเป็นส่วนตัวและผลประโยชน์ที่หลายๆคนอยากจะเข้ามาช่วงชิงจากคุณด้วยเช่นกันและเพราะว่าคุณเป็นคนสาธารณะทำให้ใครๆสามารถวิจารณ์คุณพร้อมทั้งโยนความคาดหวังมาใส่คุณอย่างไรก็ได้โดยไม่ได้สนใจว่าคุณพร้อมจะรับมันหรือไม่หรือแม้กระทั่งคุณจะพยายามทำผลงานของคุณให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ก็ยังไม่วายถูกวิจารณ์ในทางเสียหายๆ เมื่อผลงานของคุณไม่เป็นไปอย่างที่พวกเขาต้องการ หากคุณต้องมีชีวิตแบบนี้ คุณคิดว่าตัวคุณจะเป็นอย่างไร คุณสามารถที่จะประคองชีวิตของตัวเองให้ก้าวข้ามอุปสรรคหรือเสียงวิจารณ์จากคนอื่นที่ถาโถมเข้าใส่คุณได้ไหม คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจริงๆกับสถานการณ์รอบตัวแบบนี้อย่างไรกัน และนี่แหละค่ะคือสถานการณ์ที่เซเลบริตีทุกคนต้องเจอ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะผ่านมันไปได้ แต่ชายคนนี้ใช้ผลงานของตัวเองเพื่อลบทุกคำสบประมาทรวมถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาและครอบครัวแล้วก็ใช้ผลงานของตัวเองต่อยอดความสำเร็จจากนักฟุตบอลคนหนึ่งก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของร่วมและผู้บริหารของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ที่ตอนนี้มีซูเปอร์สตาร์ชื่อดังอย่างลีโอเนลเมสซี่เล่นอยู่ใช่ค่ะชายคนนี้ก็คือเดวิดเบ็คแฮม ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างตัวเองมาจนประสบความสำเร็จถึงจุดนี้ได้อย่างไร เราอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาได้มีโอกาสดูสารคดีของเดวิดเบ็คแฮมทาง Netflix รู้สึกว่าเป็นสารคดีที่สนุกทำให้ยิ้มและบางทีก็มีน้ำตาซึมๆและที่สำคัญทำให้เราได้รู้จักเขาในแง่มุมอื่นๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอยากจะแชร์เรื่องราวของเดวิดเบ็คแฮมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนค่ะ เดวิดเบ็คแฮมหรือเดวิดโจเซฟเบ็คแฮมเกิดในปี 1975 ที่ลอนดอน ตอนนี้ก็อายุ 48 ปีแล้วนะคะ จริงๆ เขาไม่ได้เป็นแฟนแมนยูตั้งแต่แรก แต่เขาเป็นแฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์และไอดอลของเขาก็คือเกรนท์ฮอดเดิลซึ่งต่อมาจะกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตเขา อย่างไรก็ตามเบ็คแฮมก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่รักฟุตบอลตั้งแต่เด็ก และครูฟุตบอลคนแรกของเขาก็คือเท็ดเบ็คแฮมพ่อของเขาที่เป็นแฟนแมนยูตัวยงนั่นเองจึงไม่แปลกที่สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกเล่นให้กับแมนยูเท็ดเป็นคนค่อนข้างเข้มงวดและมักจะชอบให้เดวิดซ้อมเบสิกฟุตบอลและมักจะเร่งเร้าให้เขาทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมและนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เบสิกฟุตบอลของเดวิดไม่ได้เป็นรองใครและทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชื่อดังได้ในอนาคต อายุประมาณ 11-12 ปี เขาก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและได้รับการดูแลอย่างดีจากโค้ชที่เก่งมากในประวัติศาสตร์ฟุตบอลคนหนึ่ง ก็คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่เจ้าระเบียบและเข้มงวดสุดๆกับนักฟุตบอลทุกคน สิ่งนี้หล่อหลอมให้เบ็คแฮมรู้ว่าการเป็นนักฟุตบอลที่ดีไม่ใช่มีแค่พรสวรรค์แต่คุณยังจะต้องมีวินัยและความทุ่มเทเพื่อทีมด้วย ความสำเร็จแรกในการเป็นนักฟุตบอลของเบ็คแฮมก็คือการได้แชมป์ FA Youth Cup ในปี 1992 และนักเตะชุดนั้นถูกเรียกขานว่า Class of 92 และด้วยกำลังหลักของ 6 นักเตะจากชุด Class of 92 ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถกวาดแชมป์ได้อย่างมากมายและครองความยิ่งใหญ่ในช่วงยุค 90 จนถึงปี 2013 ในปี 1995 เดวิด เบ็คแฮมก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผลงานการยิงไกลจากครึ่งสนามในเกมกับวิมเบิลดันทำให้ชื่อเสียงของเดวิด เบ็คแฮมเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วและเขาเป็นนักฟุตบอลคนแรกๆที่รับงานพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าต่างๆควบคู่ไปกับการเป็นนักฟุตบอลซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้บอสใหญ่อย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่ถูกใจเท่าไหร่นักเพราะเขาอยากให้นักฟุตบอลโฟกัสแต่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียว
เบคแฮมได้มีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษภายใต้การทำทีมของเกรนฮอดเดิลไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสในปี 1998 ส่วนเรื่องราวนอกสนามของเขาก็โด่งดังไม่แพ้กัน เมื่อเขากลายเป็นหวานใจของวิกตอเรียอดัมหรือพอสแห่งวง Spice Girl ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังไปทั่วโลก ถือว่าเป็นช่วงหวานชื่นของเขาเลยทีเดียว เพราะทั้งชื่อเสียงเงินทองรวมทั้งความนิยมในตัวเขาก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าดังระดับโลกทีเดียว แต่แล้วความสำเร็จมักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอ พระเจ้ามักจะส่งบททดสอบมาให้คุณว่าคู่ควรกับความสำเร็จนั้นไหม เช่นเดียวกับเดวิดเบคแฮม เขาได้ใบแดงในแมตช์ที่อังกฤษแพ้ให้กับอาร์เจนตินาและทำให้อังกฤษต้องตกรอบน็อกเอาท์ฟุตบอลโลกไป จากที่ได้รับความนิยมท่วมท้นชีวิตพลิกผันกลายเป็นจำเลยของสังคมและถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำให้ทีมชาติแพ้มีแต่คนเครียดแค้นอยากเข้ามาด่าทอเขาแม้กระทั่งส่งลูกปืนมาในซองจดหมายให้กับเขาก็ยังมีแต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนที่เป็นทั้งไอดอลและผู้จัดการทีมชาติขณะนั้นกลับไม่ยอมปกป้องเขาพร้อมทั้งโยนความผิดให้กับเขาเต็มๆแต่เขาได้รับเสียงโทรศัพท์ที่ปลายสายคือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างลูกชายไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วกลับมาที่นี่ที่ซึ่งไม่มีใครทำอะไรเขาได้มันอาจจะเป็นสายโทรศัพท์เดียวในเวลานั้นที่ทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นแต่เมื่อเบ็คแฮมต้องกลับมาเจอความจริงในเกมการแข่งขันของฤดูกาลถัดไปเขาถูกโห่ถูกด่าทอแม้กระทั่งเดินบนท้องถนนก็ยังมีคนมาถมน้ำลายใส่แต่เบ็คแฮมไม่เคยตอบโต้พร้อมพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานและสุดท้ายฤดูกาลนี้ถือเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำสำหรับเขาแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเขาสามารถพาทีมได้3แชมป์ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนักบอลคนหนึ่งโอกาสมักอยู่ในมือของคนที่พร้อมเสมอเดวิดเบ็คแฮมกลับมาเล่นทีมชาติอีกครั้งในฐานะกัปตันทีมชาติอังกฤษเขามุ่งมั่นอยากที่จะแก้ตัวจากความผิดในฟุตบอลโลกหนที่แล้วและโอกาสก็มาถึงเมื่อเขาทำประตูชัยพาอังกฤษได้ตั๋วฟุตบอลโลกปี 2002 ได้สำเร็จจากตัวร้ายในฟุตบอลโลกหนที่แล้วกลายเป็นฮีโร่พาทีมเข้ารอบเดวิดเบ็คแฮมใช้การทำงานหนักพิสูจน์ตัวเองไม่ว่าใครจะวิจารณ์หรือมองเขาอย่างไรแต่แล้วมรสุมชีวิตของเบ็คแฮมก็ใช่ว่าจะสงบลงในปี 2003 เขามีปากเสียงกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจนมีเหตุการณ์สตั๊กบินเกิดขึ้นสื่อมวลชนพากันตีข่าวความร้าวฉานของทั้งคู่สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นในชีวิตของเดวิดเบ็คแฮมอีกครั้งเมื่อเขาถูกขายให้กับยอดทีมแห่งสเปนเรอัลมาดริดซึ่งมาดริดตอนนั้นมีนักเตะระดับโลกล้นทีมเช่นซีดานฟิโก้โรนัลโดโรเบโตคาร์ลอสราอูลการเข้ามาของเบ็คแฮมทำให้หลายคนมองว่าไม่ได้มาเพราะฝีเท้าแต่มาเพราะเรื่องการตลาดล้วนๆตอนนั้นทีมไหนมีเบ็คแฮมอยู่คุณสามารถเรียกสปอนเซอร์และฐานแฟนบอลได้มากมายช่วงเวลาที่เขาอยู่สเปนเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีความสุขของเขาสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่การที่ครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกทั้งการโดนปาปารัสซี่ตามไปทุกหนแห่งและฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายออกจากสเปนก็คือการถูกจับเป็นตัวสำรองในยุคของฟาบริโอคาเปโลเพราะผู้จัดการทีมรู้ว่าเขาไปคุยกับ LA Galaxy สโมสรฟุตบอลในอเมริกาเบ็คแฮมถูกจับให้ซ้อมเดี่ยวไม่มีชื่อในทีมชุดใหญ่แต่แล้วเขาก็ไม่เคยบ่นปริปากเขาแค่ซ้อมแล้วก็ซ้อมจนในที่สุดคาเปโลเห็นความตั้งใจแล้วเปลี่ยนใจให้เขากลับมาเป็นตัวจริงและเขาก็ใช้ผลงานในสนามพิสูจน์ว่าเขาสามารถพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าได้แม้ว่าแฟนมาดริดอยากให้เขาอยู่ต่อแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเขาได้เขาได้ไปค้าแข้งที่อเมริกาจากนั้นก็อิตาลีกับเอซีมิลานและกลับมาแขวนสตั๊กที่ฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์แมงในปี 2013 รวมเวลาค้าแข้งของเขาคือ 21 ปีคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด 19 รายการปัจจุบันเดวิดเบ็คแฮมได้ผันตัวเองกลายเป็นนักธุรกิจเขาได้จัดตั้งบริษัทเบ็คแฮมแบรนด์โฮลดิ้งและบริษัทในเครือหลายแห่งมีการประเมินว่าสมัยเป็นนักฟุตบอลเขาได้รับค่าจ้างในทุกสัญญารวมกันเป็นเงิน 7,400 ล้านบาทแต่ตอนนี้เขามีทรัพย์สินสูงถึง 15,000 ล้านบาทแต่อย่างไรสิ่งที่เขาไม่เคยละทิ้งก็คือเรื่องของฟุตบอลเขาได้ก่อตั้งสโมสรฟุตบอลใหม่ชื่อว่า
อินเตอร์ไมอามีด้วยเงินลงทุน800ล้านบาทและได้เริ่มเข้าแข่งขันในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ตั้งแต่ปี 2020 และสตาร์ประจำทีมของเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือเรโอเนลเมสซี่เรามาเฝ้าติดตามกันว่าเบคแฮมจะพาสิ่งที่เขารักไปได้ไกลถึงจุดไหนกันค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะพอได้ฟังเรื่องราวของชายที่ชื่อเดวิดเบคแฮมอย่างละเอียดคุณได้ข้อคิดอะไรบ้างที่ทำให้ชายคนหนึ่งก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าระดับโลกแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่หน้าตาอย่างเดียวค่ะเราสามารถถอดบทเรียนจากการดูสารคดีเรื่องนี้ออกมาได้ประมาณ6ข้อดังนี้ค่ะข้อ 1. มีเป้าหมายและรู้ความต้องการของตัวเองเป้าหมายสูงสุดของเบคแฮมก็คือการเป็นนักฟุตบอลซึ่งเขาก็ทำมันได้ดีมากหรือการที่เขาอยากกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งแล้วโค้ชบอกกับเขาว่าคุณต้องมาเล่นในลีกใหญ่ในยุโรปเท่านั้นทำให้เขาตัดสินใจย้ายกลับมาเล่นให้กับเอซีมิลานในช่วงเวลาสั้นๆแม้ว่าจะต้องห่างจากครอบครัวเขาก็พร้อมจะแลกเพื่อสิ่งที่เขาต้องการหรือสาเหตุที่เขารับงานพรีเซนเตอร์ต่างๆในช่วงเป็นนักฟุตบอลเพราะเขารู้ว่าอายุของการเป็นนักฟุตบอลมันสั้นดังนั้นถ้าเขาสามารถหาธุรกิจหรืองานที่มั่นคงได้หลังจากเลิกเล่นฟุตบอลก็คงจะดีกว่าทำให้เขาเริ่มสร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมาตั้งแต่ยังเป็นนักฟุตบอลซึ่งเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลในยุคนั้นไม่ค่อยนึกถึง 2. มีวินัยและความมุ่งมั่นเบคแฮมไม่ใช่นักบอลที่มีความพริ้วหรือลวดลายการเล่นที่แพรวๆแต่สิ่งที่เขามีคือเบสิกฟุตบอลที่ดีซึ่งสิ่งเหล่านี้มาจากการฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝนหรือตอนที่เขาโดนให้ซ้อมเดี่ยวตอนอยู่เรอัลมาดริดเขาก็ยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างมีวินัยจนโค้ชเห็นแล้วก็ให้โอกาสหรือการที่เขามุ่งมั่นพิสูจน์ตัวเองเพื่อกลับมาให้ได้จากความผิดพลาดในฟุตบอลโลกปี 1998 แล้วพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า3แชมป์หรือพาทีมชาติอังกฤษคว้าตั๋วบอลโลกในปี 2002 จากประตูชัยของเขาล้วนแสดงถึงความมีวินัยและความมุ่งมั่นในตัวเขาทั้งสิ้น 3. มีความอดทนที่จะรอความสำเร็จได้เขารู้ว่าวินัยจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้แต่มันไม่ใช่ชั่วข้ามคืนการที่เขาอดทนพิสูจน์ตัวเองหลังจากเหตุการณ์ฟุตบอลโลกปี 1998 หรืออดทนเพื่อพิสูจน์ให้เพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดเชื่อในตัวเขาว่าเขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตาฝีเท้าเขาก็ไม่เป็นรองใครเช่นกันจนสุดท้ายทั้งแฟนบอลและโค้ชอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปสิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยความอดทนผ่านการเวลาแล้วมันจะบอกได้ว่าคุณคือของจริงหรือไม่ 4. กระหายชัยชนะและความสำเร็จตลอดเวลาถ้าใครเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนั้นจะเข้าใจว่านักเตะทุกคนวิ่งจนหยดสุดท้ายไม่สิ้นเสียงนกหวีดไม่หยุดวิ่งจึงเป็นที่มาของชัยชนะแบบพลิกนรกหลายครั้งหลายคราไม่ว่าจะเป็นแมตช์สุดคลาสสิกกับไบเยิร์นมิวนิกในการแย่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและความกระหายในความสำเร็จจะเห็นได้จากการที่เขาคว้าแชมป์มามากมายกับทุกทีมที่เขาไปเล่นหรือตอนที่เขาตอบตกลงเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งตอนนั้นเขาอายุ38 ปีแล้วถ้าเป็นนักบอลคนอื่นก็อาจจะแขวนสตั๊กไปแล้วแต่เขาเลือกที่จะมาเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เพราะว่าสโมสรแห่งนี้ไม่ได้แชมป์ลีกมาหลายปีเขาอยากจะช่วยให้ทีมได้แชมป์นั่นก็คือความกระหายในความสำเร็จที่มีอยู่ในตัวของเบคแฮม 5. มองการไกลเบคแฮมน่าจะเป็นนักฟุตบอลคนแรกๆที่เริ่มสร้างแบรนด์ของตัวเองเพื่อสร้างไว้เป็นธุรกิจของตัวเองหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลจนถึงทุกวันนี้แบรนด์ชื่อเดวิดเบคแฮมก็ยังคงแข็งแกร่งและสามารถเลี้ยงเขาและครอบครัวได้อย่างสบายๆหรือการที่เขามาค้าแข่งที่อเมริกาเขาเห็นว่าความนิยมในกีฬาซ็อกเกอร์ที่อเมริกาเริ่มมีมากขึ้นเลยมองเห็นโอกาสที่จะสร้างเม็ดเงินจากสิ่งที่เขารักเลยตั้งสโมสรฟุตบอลอินเตอร์ไมอามีขึ้นมา 6. มีคนรอบข้างที่ดีจากเหตุการณ์ฟุตบอลโลกปี 1998 ที่ทุกคนหันหลังให้กับเขามีแต่เพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและครอบครัวที่คอยหนุนหลังช่วยเหลือจนทำให้เขาสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาแย่ๆในชีวิตได้หรือตอนที่เขาไปค้าแข่งอยู่ที่สเปนตอนนั้นก็มีข่าวระหองระแหงในครอบครัวของเขาแม้ว่าวิกตอเรียจะไม่ชอบสเปนเท่าไหร่แต่เพราะครอบครัวคือสิ่งสำคัญทำให้เธอยอมย้ายครอบครัวมาอยู่ที่สเปนเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้ดูสารคดีเรื่องนี้เหมือนกันถ้ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถแชร์ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูแนะนำให้ดูค่ะ เพราะสนุกและได้สาระ ดูแล้วเข้าใจสัจธรรมที่ว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ก่อนจากกันขอฝากคำคมจากชายที่ชื่อเดวิดเบ็คแฮมทิ้งท้ายไว้ค่ะ I still look at myself and want to improve ผมยังคงพิจารณาตัวเองและอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better สวัสดีค่ะ